สวัสดีค่ะมีท่านเจ้าของโรงพิมพ์ท่านหนึ่งนะครับให้เราทดลองดูว่าเครื่อง CNC จะสามารถพิมพ์กล่องกระดาษได้หรือเปล่าจะสามารถใส่ปากกาหรือว่าชุดหมึกแล้วไปลากเส้นบนกระดาษกล่องกระดาษได้หรือไม่ค่ะเนื่องจากกระดาษที่ท่านเจ้าของโรงพิมพ์ท่านนี้นะคะต้องการใช้เนี่ยจะเป็นกระดาษที่มีขนาดใหญ่มากท่านก็เลยลองหันมาสนใจที่เครื่อง CNC ค่ะว่าจะสามารถนำไปใช้แทนเครื่องพิมพ์ซึ่งมีราคาสูงมากได้หรือเปล่าครับก็ผลจะเป็นไงก็สุดแท้แต่ใจท่านเจ้าของโรงพิมพ์นะครับว่าท่านประเมินดูว่าเครื่องนี้นำไปใช้กับงานของท่านได้หรือเปล่าว่าสามารถนำไปหรือเปล่าใช่ครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับในการสาธิตครั้งนี้นะคะเราทำที่ยึดปากกาชั่วคราวก่อนค่ะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเครื่อง CNC เนี่ยสามารถลากเส้นได้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับเครื่อง CNC ที่จะใช้นำไปวาดจริงๆนะคะจะต้องมีระบบสปริงสำหรับกดปากกาตรงนี้ค่ะให้หัวปากกาเนี่ยจรดแผ่นกระดาษอย่างทั่วถึงอย่างเสมอนะคะอย่างเสมอกันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเจ้าของโรงพิมพ์เนี่ยสนใจนำเครื่องแบบนี้เนี่ยไปใช้จริงนะคะจะมีการออกแบบเพิ่มเติมหลายส่วนค่ะอย่างเช่นส่วนที่จับหัววาดตรงนี้นะคะเราอาจจะออกแบบให้สามารถใส่ปากกาได้และเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายรวดเร็วหรือถ้าเกิดว่าท่านเจ้าของโรงพิมพ์เนี่ยมีไส้ปากกาชนิดที่ต้องการจะใช้ในการเขียนกับกระดาษของท่านอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถออกแบบหัวจับให้ใส่ไส้ชนิดที่ต้องการนั้นลงไปได้ค่ะรวมทั้งหมึกสำหรับพิมพ์นะคะเราสามารถใส่เป็นแท่งเล็กๆไว้เพื่อให้เติมหมึกได้หลายๆสีเวลาจะพิมพ์แต่ละครั้งเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้หมึกสีนี้สีนี้หรือสีนี้ได้ค่ะแล้วก็ตัวปากกานะคะก็สามารถการเปลี่ยนปากกาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนให้มีเส้นขนาดเล็กหรือเส้นไส้ที่มีเส้นขนาดใหญ่ได้สำหรับการวาดกล่องหรือว่ากระดาษที่ต้องการรายละเอียดที่ไม่เท่ากันค่ะครับผมวันนี้นะคะที่จะวาดเดี๋ยวเครื่อง CNC เนี่ยจะวาดรูปเป็นกล่องใบหนึ่งออกมาค่ะเป็นกระดาษแผ่นนี้แล้วเดี๋ยวพอเครื่องวาดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอากระดาษนี้มาตัดแล้วลองพับเป็นกล่องกันดูค่ะครับเดี๋ยวลองกันเลยนะครับดีค่ะลองเลยค่ะครับกด3ได้เลยครับการวาดในครั้งนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะความเร็วที่เห็นเป็นความเร็วจริงที่เครื่องใช้เลยค่ะในการออกแบบเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นเครื่องจริงนะครับเราจะออกแบบหัวปากกานะครับให้มีระบบสปริงนะครับเวลาเครื่องกดไปที่กระดาษเนี่ยจะมีการเด้งกลับนิดนึงนะครับเพื่อให้มีปากกาเนี่ยกดกับกระดาษได้อย่างสม่ำเสมอนะครับจะได้มีแรงกดที่สม่ำเสมอใช่ครับส่วนความเร็วนะครับถ้าในกรณีที่ท่านจะนำไปแทนเครื่องพิมพ์จริงๆเนี่ยเรายังสามารถอัปเกรดได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยครับเราจะเปลี่ยนมอเตอร์ครับมอเตอร์ก็จะเป็นเซอร์โวมอเตอร์นะครับเข้ามาดูใกล้ๆได้ไหมคะได้ครับตอนนี้เครื่องกำลังวาดโลโก้ค่ะ
หมึกหมดค่ะ หรือว่าหัวปากกาทู่ซะแล้วอ๋อหมึกมาแล้วมาแล้ว หมึกไหลไม่ทันนะคะ เพราะว่าเข็มเดียว ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นไปได้ค่ะ วาดรูปนะคะ ครับอ๋อเป็นรูปปากกาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะรูปปากกา ลายเส้นปากกาสวยดีครับ วาดอีกรูปหนึ่งค่ะ นี่น่าจะเป็นรูปแก้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นรูปแก้ว แก้ววาย ใช่ค่ะ สัญลักษณ์ระวังแตกค่ะ กำลังเคลื่อนไปวาดเส้นสุดท้ายค่ะ ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวน้องพิมพ์ลองแกะมาดูเลยครับ ได้ค่ะ ครับ ตรงที่เขียนไม่ค่อยติดเนี่ย น่าจะเป็นเพราะปากกาเราเก่าแล้วนะครับ เราทดสอบมาเยอะมากเลย สงสัยหัวปากกาจะไม่ค่อยดีนะครับ ค่ะ ถ้าเป็นหัวใหม่ๆก็น่าจะติดครบนะครับ เมื่อกี้เรามีแผ่นที่ทดลองด้วยติดครบดีใช่ไหมครับ แผ่นที่เราทดลอง ใช่ค่ะ เส้นจะสม่ำเสมอ ครับ เท่ากันทั้งแผ่นทั้งแผ่นเลยค่ะ ครับ เดี๋ยวน้องพิมพ์แกะแล้วก็จะลองตัดดูใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ตัดแล้วก็พับเป็นรูปกล่องตามที่เครื่อง CNC ได้วาดเส้นไว้เลยค่ะ ครับ
เราก็ได้ลองเขียนกล่องนะครับ ค่ะ แล้วก็ประกอบเรียบร้อย ป ค่ะ ระกอบตัดเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยดีนะครับ แต่จะมีบางช่วงนะครับที่ปากกาเขียนไม่ติดสังเกตว่าหัวเริ่มทู่แล้วนะครับมัน ใกล้ น่าจะเป็นเพราะว่าปากกาเราเก่านะครับเนี่ย ค่ะ ตอนแรกปากกาแท่งนี้จะหัวแหลมสวยงามปกติอะนะคะ ครับ แต่ตอนนี้หัวยู่ไปแล้ว ครับ นี่ที่ให้ดูก็จะได้ให้เห็นปัญหาด้วยครับ จะได้รู้ว่ามันค่ะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับงานของท่านนะครับ แต่ถ้าท่านมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ผมเชื่อว่าน่าจะทำได้ดีครับ ค่ะ คือการใช้เครื่อง CNC มาจัดปากกาเนี่ยนะคะ ครับ เครื่องจะบังคับ ครับ เครื่องจะทำบังคับปากกาเนี่ยให้ตัวปากกากดแน่นลงไปบนผิวชิ้นงาน ทีนี้ถ้าไส้ที่มีความอ่อนเกินไปหรือเป็นปลายแบบแหลมๆอะค่ะ ครับ เขียนไปแค่เนี่ยค่ะแผ่นหรือ2แผ่นเนี่ยหัวมันก็จะยู่อย่างนี้ ครับ ทีนี้บางจุดเนี่ยก็จะไม่ติด ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องวาดรูปจริงๆเนี่ยอย่างที่แจ้งไปค่ะว่าเราจะใช้เป็นระบบสปริง ใช่ครับ ทีเนี้ยแรงกดก็จะไม่หนักเหมือนการ ใช่ ใช้เครื่อง CNC จริงๆค่ะ อันนี้แกนแซดกดลงไปเต็มๆเล กด ย ลงไปหนักโดยที่เครื่องเนี่ยจะไม่สนใจเลยว่า ครับ ว่าปากกาเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนดอกกัด CNC ใช่ครับหัวมันก็เลยยุ่งลงไป แต่ถ้าเรามีสปริงอ่อนๆนะครับกด ค่ะ มันก็จะออกแรงกดแค่นิดเดียวหัวก็จะไม่สึกเร็วครับ ค่ะ ครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ถ้าจะมีการทำจริงๆ ก็มีข้อที่สามารถปรับปรุงได้ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ เครื่องสามารถวาดรูปเขียนตัวอักษรได้นะคะ ครับ เขียนวงกลม เขียนสัญลักษณ์ต่างๆ หรือเขียนโลโก้นะคะ ครับ ก็ถ้าเป็นการวาดลายเส้นแบบนี้ ครับ เครื่อง CNC ก็สามารถทำได้ค่ะ ตามอย่างที่เราได้สาธิตไปค่ะ ครับมีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมอีกไหมครับ ก็สำหรับเครื่อง CNC เครื่องนี้นะคะ ถ้าใครสนใจคลิกดูรายละเอียดใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ครับผม หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ bangkokelectronics.com ก็ได้ค่ะ ครับ น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ โอเคค่ะ ครับ งั้น สนุกเลย วันนี้ก็ขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า CNC Drawing Machine ครับ ไม่ต้องโชว์ก้นกล่องนะคะพิมพ์ตัดเบี้ยวเยอะมากเลย โอเคครับ ให้โชว์คนก่อนครับ Best quality แอบให้ดูนิดนึง ครับ ตึ๊บแหว่งมากค่ะ ลูกแก้วนะฮะลูกปากกาสวยดีเก๋ดีครับ ค่ะ นะครับ ลองพิจารณาดูครับ